สวัสดีครับตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับ Social on TV วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเทคนิคเจ๋งๆในวงการภาพยนตร์ที่หลายๆคนไม่เคยรู้หรือว่ารู้แล้วนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงกันดีกว่าครับกับคลิปแรกเทคนิคการซ่อนฉากหลังของภาพยนตร์และคลิปที่2ทำซาวด์เอฟเฟกต์จากผักผลไม้คลิปแรกเป็นเทคนิคการทำฉากหลังภาพยนตร์หลายๆเรื่องซึ่งเทคนิคนี้เขาจะใช้กรีนสกรีนหรือบลูสกรีนมาวางไว้ในส่วนที่จะทำเป็นฉากหลังแล้วคีย์ในโปรแกรมตัดต่อเพื่อที่จะเอาแบ็กกราวด์มาใส่ครับได้รู้จักวิธีทำฉากหลังไปแล้วคลิปนี้เป็นคลิปแสดงวิธีทำ Sound Effect กันครับหลายๆคนคงไม่ทราบว่าเสียงพวกแขนหักเตะต่อยที่เอามาเพิ่มอรรถรสในการรับชมในหนังสยองขวัญหรือหนังแอคชั่นนั้นจะได้มาจากพวกผักหรือผลไม้แต่จะได้จากอะไรไปดูคลิปกันเลยครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมคลิปสนุกๆแบบนี้ได้ที่ Social on TV True Vision ช่อง 60 และ social.truelife.com แล้วพบกันใหม่ครับ